สวัสดีนักผจญภัยทุกท่านด้วยนะครับสำหรับเซกชันนี้เราจะเริ่มทำการออกแบบระบบกันแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับโดยวิธีที่ผมจะยกมาสอนพวกคุณเนี่ยนั่นก็คือ Domain Driven Design หรือที่เรียกกันว่า DDD นั่นเองก็จะมีตัว D อยู่3ตัวนะครับเป็นวิธีการออกแบบระบบรูปแบบหนึ่งที่โคตรจะทรงพลังเลยนะถ้าผมพูดตามตรงแบบไม่ได้อวยเนี่ยก็คือมันทรงพลังจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังแล้วก็ปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่เวลาที่เราไปทำงานเนาะเราจะได้เข้าใจมันแล้วก็หยิบมันไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับและแล้วตอนนี้เนี่ย Krabby ก็เดินทางเข้าสู่โลกของ Domain Driven Design เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะก้าวไปสู่การเป็นปรมาจารย์ศิลปะด้านการออกแบบระบบที่โคตรจะทรงพลังนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มประจนภัยกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่า Domain Driven Design มันคืออะไรกันแน่ Domain Driven Design มันก็คือวิธีการที่ใช้ในการออกแบบระบบรูปแบบหนึ่งนะครับหรือเป็นศาสตร์หนึ่งที่ใช้ในการออกแบบระบบเนาะโดยมันจะมุ่งเน้นไปให้คำนึงถึงแก่นแท้ของ Business Domain เป็นหลักนะครับในระหว่างการออกแบบเนาะพูดไปตอนเนี้ยคุณก็อาจจะยังไม่เห็นภาพหรือยังไม่เข้าใจแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะพาพวกคุณลงมือปฏิบัติไปด้วยกันเรื่อยๆเลยเนาะตลอดเซสชันจนกว่าคุณเนี่ยจะออกแบบระบบของ Final Project ของคอร์สเราเสร็จโดยคนที่ริเริ่มแนวคิดการออกแบบระบบด้วย Domain Driven Design หรือว่า DDD เนี่ยก็คือคุณอิลิกอีแวนส์นะครับสามารถตามหาหนังสือเขาอ่านได้เนาะก็คือไอ้เล่มฟ้าๆที่น้องปู่เขาโชว์อยู่ก็ราคาประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับเนื้อหาก็ประมาณ300 กว่าหน้าเนาะสามารถตามหาซื้อได้ที่เว็บ Amazon เนาะหรือไม่ก็จะเป็นคิโนะคุนิยะก็ได้อันนี้คือผมไม่ได้โปรโมทหรือโฆษณาร้านหนังสือนะครับแต่ว่าของมันดีจริงแล้วก็คือถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองหามาอ่านกันดูนะครับมันตราตรึงใจผมมากจนผมต้องเอามาสอนพวกคุณในทุกวันนี้เลยนะเพื่อทุกคนเห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประจนภัยในการออกแบบระบบของ Final Project ไอตัว Quest Tracker ของเราเนี่ยครับด้วยวิธีการทาง Domain Driven Design กันดีกว่าทีนี้เดี๋ยวผมจะลองยกสถานการณ์สมมติให้ทุกคนนะครับก็คือลองจินตนาการตามนะสมมติว่าคุณเนี่ยไปอยู่อิเซไกเฮ้ยผมไม่ได้แช่งคุณนะครับใจเย็นๆเนาะผมแค่ยกตัวอย่างสมมุติเฉยๆสมมติว่าคุณไปอยู่อิเซไกนะแล้วในอิเซไกนั้นเนี่ยก็มีพวกอาชีพสายโปรแกรมเมอร์แบบเราด้วยนะครับแล้วทีเนี้ยคุณอ่ะดันได้รับอาชีพเป็นซีเนียร์เดฟแล้วคุณก็ไปอยู่กับโรงเตรียมหนึ่งก็จะมีกิลด์คอมมานเดอร์เป็นคนดูแลนะครับแล้วก็จะมีพวกแอดเวนเจอร์หรือว่านักผจญภัยเนาะมาคอยรับเควสจากกิลด์คอมมานเดอร์แล้วทีนี้เนี่ยหลังๆเนี่ยไอตัวของแอดเวนเจอร์เนี่ยมันก็มีเยอะขึ้นแล้วกิลด์คอมมานเดอร์เนี่ยเขาก็มีจำนวนคนเท่าเดิมเขาจะต้องมา manage quest ต่างๆที่ Adventure เขามาทำการรับเนี่ยแบบแมนนวลเนาะก็คือบริหารจัดการด้วยกระดาษหรือว่าเขียนด้วยมืออะไรเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างใช้เวลาเยอะในการที่จะ manage quest หนึ่งก็เลยเห็นคุณเนี่ยเขียนโปรแกรมได้พอดีเขาเลยอาจจะแบบต้องการที่จะจ้างคุณให้ทำระบบให้หน่อยก็แบบว่าโอเคเดี๋ยวขอ brief business requirement ให้หน่อยนะเขาก็บีฟคุณมาครับมีประมาณ3ข้อก็เรียงตามลำดับในสไลด์นะครับก็ข้อแรกเนาะนักผจญภัยเนี่ยสามารถที่จะจอยเควสจากเควสบอร์ดได้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบทีมหรือว่าปาร์ตี้หรือถ้านักผจญภัยเปลี่ยนใจเนี่ยก็อาจจะถอนตัวก็ได้2 Guild Commander เนี่ยจะต้องทำการสามารถที่จะ add edit หรือ remove quest ออกจากบอร์ดได้นะครับ3 Quest Status จะต้องถูกอัปเดตโดย Guild Commander เท่านั้นตั้งแต่เริ่ม Quest จนจบ Quest ไม่ว่า Quest นั้นเนี่ยจะ fail หรือ completeเอาล่ะถึงตอนเนี้ยคุณจะต้องลงมือออกแบบระบบเองละบางคนมาเจอแบบนี้ครับอาจจะแบบเฮ้ยปาดเหงื่อเลยวะตื่นเต้นเลยวะเจอ requirement มาแบบนี้ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเลยก็บางคนจะคิดไปถึงขั้นว่าแบบเฮ้ยจะออกแบบ database ก่อนไหมหรือว่าจะลองตีความ requirements ให้เคลียร์ก่อนถ้าเป็นในทางหลักการ domain driven design เนี่ยครับเราจะทำการตี requirements ให้แตกหรือให้มันเคลียร์ก่อนเสมอนะครับแล้วค่อยลงมือทำอย่างอื่นได้โอเคถ้างั้นสถานีต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการทำความเข้าใจแล้วก็ตีความ requirements ผ่าน storytelling กันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจรูปร่างของ business กันก่อนนะว่าแบบมันเป็นยังไงแบบขั้นถึงลึกถึงแก่นเลยเนาะทบทวนจาก requirement ของเรานะครับก็มีทั้งหมด3ข้อหลักๆเนาะให้เราเนี่ยค่อยๆตีความไปทีละข้อนะครับว่าแต่ละข้อเนี่ยพอเอามาแตกแยกย่อยแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นประมาณไหนอย่างข้อแรกนะครับนักผจญภัยเนี่ยสามารถที่จะจอยเควสได้จากเควสบอร์ดเนาะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบทีมหรือปาร์ตี้ก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่านักผจญภัยเขาเปลี่ยนใจเนี่ยก็สามารถที่จะถอนตัวออกได้ก่อนเช่นกันนะครับถ้าเราลองนำเรื่องราวเราเนี่ยมาทำเป็น mind map หรือว่าทำเป็น storytelling เล็กๆแบบในสไลด์ที่โชว์ตัวอย่างอยู่นะครับ
เชื่อมโยงเรื่องราวเข้าหากันเนาะคุณก็จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยแอดเวนเจอร์หรือว่านักผจญภัยจะต้องเข้าไปดูเควสที่เควสบอร์ดก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะดูดีเทลของเควสแต่ละเควสเพิ่มเติมได้นะครับว่าแบบเควสนี้ให้ทำอะไรดักตีหัวกอบลินหรือเปล่าหรือว่าให้ไปขโมยไข่มังกรจากนั้นเนี่ยก็ต้องเห็นจำนวนคนในเควสด้วยเนาะว่าไอ้เควสที่เราอยากจะจอยเข้าไปเนี่ยปาร์ตี้มันเต็มแล้วหรือยังแล้วพอจอยเข้าไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนใจสามารถที่จะกด Leave Quest ได้เช่นกันนะครับสำหรับ Requirement ข้อแรกเนี่ยเรามาวาดเป็น Mind Map หรือว่า Storytelling เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นั่นเอง Requirement ข้อต่อมาก็คือข้อที่2นะครับ Guild Commander เนี่ยต้องสามารถที่จะทำการ Add Edit หรือ Remove Quest ออกจากบอร์ดได้ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับเอาเรื่องราวที่เล่ามาเมื่อกี้เนาะมาทำเป็น Storytelling แล้วก็จะเห็นว่า Guild Commander เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ Add Edit หรือ Remove Questได้แบบตรงไปตรงมาไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับแต่ในทางเทคนิคแล้วเนี่ยอาจจะต้องเช็คก่อนนิดนึงว่ามีแอดเวนเจอร์ที่อยู่ในเควสไหมเวลาที่จะทำการ edit หรือ remove quest ออกเนี่ยไม่งั้นเราก็คงจะแบบมั่วตัวถั่วเขียวแน่ๆในส่วนของระบบเรานะครับลองนึกภาพดูนะว่าแบบถ้ามีนักผจญภัยกำลังทำเควสอยู่แล้วเควสดันถูก edit หรือไม่ก็แบบโดน remove ออกไปเนาะยกตัวอย่างเช่นแบบเควสถูก edit ใช่ไหมจากตอนแรกให้ไปล่ากอบลินใช่ไหมแล้วก็ต่อมาเปลี่ยนให้ไปล่าออกอย่างเงี้ยมันก็คงจะแบบไม่ make sense ใช่ป่ะถ้ามองในตามความเป็นจริงทีเนี้ยครับพอคุณทำการแยก storytelling ออกไปแล้วสัก2เรื่องเนาะเราก็ลองเอา2เรื่องเนี่ยครับมาประกอบกันก่อนว่าแบบมันปฏิกิริยาต่อกันไหมดูภาพรวมว่ามันยัง make sense อยู่ไหมถ้าไม่เนี่ยก็จะต้องย้อนกลับไปแก้ไขตัว storytelling ใหม่ครับทีละตัวเนาะจากในภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่า storytelling 2ตัวเนี่ยครับพอมาประกอบร่างกันแล้วเนี่ยมันก็ดู make sense กันใช่ป่ะเพราะว่า Adventure เนี่ยมีหน้าที่แค่ดู Quest Board กับ Joy หรือว่า Request ได้เท่านั้นส่วน Guild Commander เนี่ยก็สามารถที่จะ Add Edit หรือ Remove Quest ได้ในกรณีที่ไม่มี Adventure Joy Quest นั้นอยู่นะครับแล้วแน่นอนว่าถ้ามองตามความเป็นจริงเนี่ย Guild Commander ก็ควรที่จะมาดู Quest Board ได้เช่นเดียวกับ Adventure ด้วยผมก็เลยเชื่อมโยงเข้าหากันแบบนี้ทีนี้เราเหลือ requirement ข้อสุดท้ายครับนั่นก็คือต้องให้ Guild Commander เนี่ยมีหน้าที่อัปเดต status ของ Quest ว่าแบบ Quest ไหนที่ดำเนินการไปแล้วบ้างแล้วหลังจากที่ Quest ได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยจะต้องมี Quest ไหนที่ mark ว่าเป็น complete หรือเป็น fail บ้างนะครับเพื่อที่ Quest ที่ fail เนี่ยนักผจญภัยหรือว่า Adventure จะต้องสามารถจอยได้ใหม่เนาะส่วน Quest ไหนที่ถูก complete ไปแล้วเนี่ย Adventure หรือว่านักผจญภัยก็จะไม่มีสิทธิ์ได้จอยอีกนะครับพอฟังดูแล้วมันก็น่าจะ make sense เนาะตรงนี้จากก่อนหน้านี้ที่เราเคยเอา2 requirement ก่อนหน้าครับประกอบร่างกันแล้วเนาะแล้วก็เอาตัวเนี้ยเพิ่มมาประกอบร่างอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสุดท้ายนะครับพอมาถึงจุดนี้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราเอาทุก storytelling แบบย่อยๆมารวมกันแล้วก็จะเห็นว่ามันมีหน้าตาแบบนี้นั่นเองเห็นไหมว่าการที่เราทำแบบเนี้ยมันจะทำให้เราเข้าใจระบบของเรามากขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับแล้วถ้าหากมีจุดไหนที่มีคำถามหรือว่ามันไม่ make sense เนี่ยเราก็จะได้คุยหรือปรึกษากับคนในทีมกันได้ทันเนาะว่ามันควรจะไปเวไหนถึงจะดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำการลงมือเขียนโค้ดหรือว่าไปออกแบบระบบอะไรก็ตามทั้งหลายเนี่ยครับถ้าเรียน Domain Driven Design มาแล้วเนาะจำขึ้นใจไว้เลยนะครับว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกับ Business ให้ถึงลึกถึงแก่นก่อนถึงจะลงมือทำอย่างอื่นได้นะครับสำหรับพาร์ทนี้ก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวพาร์ทต่อไปเราจะมาคุยกันในหัวข้อ Entity แล้วก็ Value Object กันครับเรามาคุยกันต่อในหัวข้อของ Entity versus Value Object กันนะครับว่าทำไมเราถึงต้องรู้เรื่องพวกนี้แล้วมันมีประโยชน์อะไรในการดีไซน์ระบบของเราให้จินตนาการแบบนี้ครับประมาณว่า Entity เนี่ยก็เปรียบเสมือนฮีโร่ที่กล้าหาญคนหนึ่งเนาะที่มาพร้อมกับความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหรือพูดง่ายๆก็คือเห็นแล้วรู้เลยว่าต้องเป็นฮีโร่คนนี้แน่อะไรเงี้ยครับแต่อีกอันนึงก็คือ Value Object ก็ให้คิดซะว่ามันก็คือเครื่องมือที่มีความน่าเชื่อถือชิ้นหนึ่งที่พร้อมจะผจญภัยไปพร้อมกับเราไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อไหร่ได้กับเราทุกที่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง Entity กันก่อนเลยดีกว่านะครับ Entity เนี่ยมันก็จะมีนิยามประมาณ3ข้อด้วยกันหลักๆนะครับจำไว้ให้ดีเนาะอันนี้สำคัญมากนะครับข้อแรกก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลาข้อที่2มีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเองข้อที่3สามารถที่จะติดตามมันไปได้เรื่อยๆนะครับตลอดไปเนาะไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแต่เรายังคงติดตามมันได้เสมอๆนะครับจากนิยาม3ข้อที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับผมก็อยากจะลองถามพวกคุณดูนะว่าคราปปี้ที่เขาผจญภัยกับเราตลอดมาเนี่ยครับเขาใช่ Entity หรือเปล่าโอเคก็ลอง pause คลิปแล้วลองคิดดูสักครู่เนาะตอนนี้คุณน่าจะคิดได้แล้วแหละว่า Flappy เนี่ยเป็น Entity หรือว่าเป็น Value Object นะครับดังนั้นเนี่ยก็ให้มองอย่างนี้นะครับก็คือมันอยู่ที่มุมมองของเรานะว่าเราต้องการให้ระบบของเราเป็นแบบไหน
ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของ Krabby นะครับสมมุติว่าคุณมอง Krabby ว่าเป็นหุ่นกระป๋องที่ผลิตได้เรื่อยๆไม่มีที่สุดไม่ว่าจะหาซื้อจากที่ไหนมันก็เหมือนกันสามารถซื้อมาแทนที่กันได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับถ้าเรามองแบบเนี้ย Krabby ของเราครับก็จะกลายเป็น value object แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าเรามองให้ Krabby เป็นนักผจญภัยคนหนึ่งที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับมีคนเดียวบนโลกถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าเขาเนี่ยเป็น entity ครับดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยจะมองว่า Krabby เป็นนักผจญภัยคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนเดียวบนโลกนี้เท่านั้นนะครับไม่ซ้ำกับใครที่ไหนผมก็จะให้ Krabby ในระบบของผมเนี่ยครับคือ entity นั่นเองอันนี้ก็คือจำไว้ให้ดีนะครับว่าผมเนี่ยขออนุญาต assume ว่า Krabby ของเราเนี่ยครับคือ entity นะครับเพราะผมมองว่าเขาเนี่ยมีคนเดียวบนโลกเท่านั้นทีนี้เดี๋ยวเรามาขยายความในส่วนของ entity ที่เราพูดถึงกันนะครับโดยยกตัวอย่างเป็น Krabby เนาะสมมุติว่า Krabby คนเดียวคนเดิมเนี่ยในช่วงเวลาที่แตกต่างกันเนี่ยครับบางช่วงเขาอาจจะมีแรงสู้บางช่วงเขาอาจจะเหนื่อยหรือบางช่วงเขาอาจจะซีเรียสกับอะไรบางอย่างอยู่นะครับที่มันเป็นขนมเอาไว้กินกับนมทุยนั่นมันซีเรียลนะครับจะเห็นว่า Krabby นั้นเนี่ยมีมูดหรือลักษณะท่าทางที่เปลี่ยนไปก็จริงเนาะในแต่ละช่วงเวลาแต่เราก็ยังรู้เสมอว่านี่แหละคือ Krabby คนเดิมเพราะว่า Krabby ก็คือ Krabby นั่นเองไม่มีใครมาแทนที่ได้นะครับแต่คำถามหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในหัวของแต่ละคนว่าแบบเฮ้ยสมมติว่ามีนักผจญภัยที่มีลักษณะคล้ายกันแบบนี้ประมาณสัก100 กว่าคนเนี่ยแต่ย้ำนะว่าไอ้100 กว่าคนนั้นน่ะไม่ใช่คนเดียวกันนะแค่แบบคล้ายๆกันเฉยๆเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนคือคนไหนแล้วคนไหนคือ Krabby นะครับเรายังจำกันได้อยู่ไหมว่าอะไรก็ตามที่มันเป็น entity เนี่ยมันจะต้องมีความแตกต่างและระบุตัวตนได้อย่างชัดเจนเสมอดังนั้นแล้วสมมุติว่าในทางซอฟต์แวร์นะครับในการที่เราจะระบุตัวตนของ Krabby ได้เนี่ยเราก็อาจจะเช็คจาก ID เนาะเพราะว่า ID ในทางซอฟต์แวร์แล้วเนี่ยมันจะถือว่าเป็นสิ่งที่มีความเป็นยูนิคในตัวเองนะครับและจะซ้ำกับใครไม่ได้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น ID เสมอไปนะครับขอแค่เป็นอะไรก็ได้ที่มันมีความเป็นยูนิคในตัวเองแล้วมันไม่ซ้ำกับใครก็พอแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ใช้เป็น ID กันนั่นแหละครับถ้าเป็นในทางซอฟต์แวร์นะตอนนี้ผมก็คาดหวังว่าพวกคุณนะครับน่าจะเข้าใจเรื่องของ Entity กันมากขึ้นแล้วแหละทีนี้ผมมีคำถามจากทดสอบพวกคุณสักหน่อยครับว่าเฮ้ยว่าคุณเข้าใจแค่ไหนนะครับคำถามต่อมาของผมก็คืออาวุธของ Krabby เนี่ยเป็น Entity ไหมให้เวลาคิดนะครับลองพอสคลิปดูเนาะ1 2 3นะครับโอเคผมว่าพวกคุณน่าจะได้คำตอบกันแล้วแหละคำตอบของมันก็คือเหมือนเดิมครับมันขึ้นอยู่กับระบบหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ requirement ที่เราได้รับมานะว่าอยากให้ระบบมันเป็นไปแบบไหนโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้พวกคุณเห็นนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับระบบยังไงเนาะสมมุติว่าคุณมี requirement ที่แตกต่างกัน2แบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะพูดถึงฝั่งซ้ายก่อนนะครับก็คือสมมุติว่าคุณต้องการจะออกแบบระบบของคุณให้อาวุธของ Krabby เนี่ยมันไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับต่อให้ใช้ไปสัก100 วันพันปีก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงต่อให้ Krabby จะทำอาวุธตัวเองหายอาวุธตัวเองพังนะครับก็ยังสามารถที่จะหาอาวุธที่มันเหมือนเดิมเป๊ะๆเนี่ยมาแทนที่ได้เสมออันเนี้ยก็คือคุณมองว่าอาวุธของ Krabby เนี่ยเป็น value object ละแต่ในทางกลับกันนะครับทางฝั่ง requirement จากทางด้านขวามือเนาะถ้าคุณบอกว่าคุณอยากออกแบบระบบของคุณให้สามารถที่จะอัปเกรดอาวุธหรือตีบวกได้อาวุธของคุณเนี่ยมันก็จะมีค่าสแตทหรือรูปร่างที่เปลี่ยนไปถูกปะดังนั้นแล้วเนี่ยมันหมายความว่าอาวุธของคุณนะครับมันเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลาเนาะจะรู้ได้ว่าอาวุธอันไหนเป็นอันไหนเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างมันก็ต้องแทร็กได้แล้วทีเนี้ยอันนี้แหละมันก็หมายความว่าคุณเนี่ยต้องมองให้อาวุธของ Krabby เป็น entity แหละแต่ผมเนี่ยต้องการให้ระบบของผมครับไม่สามารถที่จะอัปเกรดหรือว่าตีบวกอาวุธได้เนาะดังนั้นเนี่ยผมก็จะมองอาวุธของ Krabby เป็น value object แทนครับเพราะเราไม่ต้องการแทร็กการเปลี่ยนแปลงของมันแล้วเพราะมันไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแปลงนะต่อให้มันจะหายไปก็หาอาวุธชิ้นอื่นๆที่มันเหมือนกันเป๊ะๆเนี่ยแบบเดิมครับมาแทนที่กันได้ก็พอเนาะทีนี้เรามาลองรีแคปของที่เราได้ออกแบบไว้ในพาร์ทก่อนหน้านี้สักเล็กน้อยนะครับแล้วค่อยๆทำการแยกดูไปเนาะว่าอันไหนมันจะเป็น entity ได้บ้างแล้วอันไหนมันจะเป็น value object ได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับลองพอสคลิปนี้ประมาณสัก 1-5 นาทีนะครับแล้วก็ลองคิดเล่นๆนะว่ามีอะไรบ้างในระบบของเราเนี่ยที่จัดว่าเป็น entity ได้บ้างหรือว่าอะไรที่เป็น value object ได้บ้างจาก requirement ที่เราทำ storytelling มาโอเคน่าจะได้เวลาเฉลยแล้วล่ะครับผมก็แบ่งได้ประมาณนี้นะก็คือ entity เนี่ยก็จะมี quest guild commander adventure ส่วน value object เนี่ยก็จะมีแค่ quest status นะครับแล้วมาดูเหตุผลของผมกันนะว่าทำไมผมถึงแบ่งได้แบบนี้ก็คือจากระบบ
ของเราเนี่ยครับ Quest มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาใช่ไหมแต่ว่าเรายังคงต้องให้ Guild Commander เนี่ยสามารถเข้าไปวุ่นวายกับ Quest เดิมได้อยู่แม้ว่า Quest นั้นมันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ตามนะครับมันก็หมายความว่า Quest ของเราเนี่ยมันจะต้องถูก track ได้นั่นเองดังนั้น Quest ของเราในระบบเนี่ยจึงถือว่าเป็น Entity นะครับต่อมา Guild Commander แล้วก็ Avenger นะครับจริงๆจะให้มันเป็น value object ไปเลยก็ได้เนาะเพราะว่าในส่วนของ Quest เนี่ยเราก็สนแค่ว่าไอ้ Quest นั้นเนี่ยมี Avenger มาจอยเต็มแล้วหรือยังเฉยๆส่วนใน Guild Commander นะครับเราก็ไม่ได้สนเหมือนกันว่าจะเป็นใครที่ไหนอย่างไรนะครับขอแค่มาทำหน้าที่ add edit remove หรือว่าทำการอัปเดต Quest status ได้ก็พอแต่ที่ผมให้มันเป็น entity ทั้งคู่เนี่ยก็ว่าผมมีเหตุผลนอกเหนือจากนี้อยู่ครับก็คือต้องการทำให้ระบบของ Quest Tracker ของเราเนี่ยเนาะบังคับให้ Avenger เนี่ยจำเป็นต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนเข้ามาใช้งานในระบบทุกครั้งนะครับจะได้แยกถูกว่าใครเป็นใครเนาะเพื่อในอนาคตเราจะทำการเอาไปต่อยอดยกตัวอย่างเช่นมีการเก็บค่าสถิติว่า Avenger คนไหนเก่งๆที่สุดในอาณาจักรอิเซไกของเรานะครับจากการทำ Quest เนาะว่าแบบสำเร็จไปแล้วกี่ Quest อัตราส่วนของ Quest ที่ complete กับ Quest ที่ fail เป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับและสุดท้ายเนาะที่ต้องใช้ Guild Commander ให้เป็น Entity เนี่ยก็เพราะว่าในแต่ละ Quest นั้นเนี่ยผมต้องการบันทึกลงในระบบด้วยว่า Guild Commander คนไหนเป็นคนจัดการมันนะครับจะได้ track ย้อนกลับไปได้เนาะเผื่อมีปัญหาขึ้นมานะครับอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามหรือบางคนก็อาจจะเดาได้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเก็บสิ่งของที่มันเป็น entity ครับที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้นั้นเนี่ยเราจะต้องเก็บมันยังไงคำตอบก็คือเก็บลง database ยังไงล่ะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า database เนี่ยมันมีการกำหนด primary key อยู่แล้วใช่ไหมมันบังคับให้กำหนดนะครับไอการที่เรากำหนด primary key เนี่ยมันก็คือการยืนยันแล้วว่าไอสิ่งที่เราจะเอาลง database ครับมันจะเป็น entity เสมอเนาะแล้วก็เราสามารถที่จะอัปเดตข้อมูลใน database แล้ว read กลับมาในระบบได้อีกด้วยนะครับอะไรประมาณนี้เนาะเราก็เลยถึงต้องเก็บ entity ไว้ใน database เสมอนะครับส่วนอะไรที่มันเป็น value object หรือว่าเป็นค่าคงที่ในระบบแบบว่า100 วันพันปีก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะฟิกมันไว้ในโค้ดก็ได้เนาะหรือไม่ก็เก็บไว้ใน config file นะครับเห็นไหมว่าเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปยัดทุกสิ่งทุกอย่างลงใน database อย่างเดียวนะครับถ้าหากว่าเราแยกได้ว่าอันไหนเนี่ยมันคือ entity หรือว่าอันไหนมันคือ value object ในระบบของเรานะครับถ้าเราทำการยัดทุกอย่างลง database ไปเลยเนี่ยโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าอันไหนเป็น entity หรือว่าเป็น value object นะครับ database ของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นขยะถังใหญ่นั่นเองแล้วเวลาจัดการระยะยาวเนี่ยครับมันก็จะ maintainability ต่ำเนาะหรือว่าจัดการที่ยากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าครับสำหรับพาร์ทนี้สวัสดีครับ ubiquitous language ถ้าแปลก็คือความแตกต่างกันของภาษานะครับหรือว่าจะแปลว่าภาษาเฉพาะก็ได้เนาะเรื่องนี้มันก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆใน Domain Driven Design เลยนะครับที่จะเป็นหลักการในการตั้งชื่อสำหรับสิ่งต่างๆในระบบของเราเนาะจะทำยังไงไม่ให้เราสับสนกันเองภายในทีมหรือจะทำยังไงไม่ให้เราสับสนกับทีมอื่นอย่างเช่นกับทีม Business ก็ตามนะครับสำหรับ Ubiquitous ใน Domain Driven Design เนี่ยครับเราจะเปรียบเสมือนว่าตอนเนี้ยเราใช้แผนที่ร่วมกันกับ Krabby ในการผจญภัยอยู่แต่ในการผจญภัยเองครับปกติเราก็ผจญภัยเป็นปาร์ตี้กันอยู่แล้วใช่ไหมถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในแผนที่เดียวกันก็จริงครับแต่ด้วยความที่มีความหลากหลายเนาะมีหลายปาร์ตี้อยู่ในแผนที่เดียวกันแล้วก็มีหลากหลายความแตกต่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับในแต่ละปาร์ตี้เนาะเขาก็ย่อมมีภาษาที่ใช้ร่วมกันอยู่แล้วนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันภายในปาร์ตี้ของตัวเองแต่บางทีเนี่ยครับการที่เราเอาภาษาหรือศัพท์ที่ใช้กันเองภายในปาร์ตี้ของเราไปพูดกับปาร์ตี้ของคนอื่นเนี่ยเราก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดเพี้ยนไปจากความหมายที่มันควรจะเป็นก็ได้ครับเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดู storytelling ที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้สักครู่นะครับแล้วมาลองเชื่อมโยงกับเรื่อง ubiquitous language ดูนะว่ามันจะเกี่ยวข้องกันยังไงแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงจาก requirement ของเราเนี่ยครับสมมุติว่าเราคือตัวแทนของทีม dev นะครับที่จะทำการตกลงร่วมกันกับทีม business ก็น่าจะเข้าใจระบบร่วมกันแล้วก็เห็นภาพเป็นภาพเดียวกันแล้วนะครับในตอนนี้นะแต่ว่าพอเราเอา requirements กลับเข้าไปคุยกันภายในทีม dev ของเรากันเองเนี่ยครับเราก็ดันไปเปลี่ยนชื่อของเขาซะยกตัวอย่างเช่นอันดับแรกเนี่ยเราก็เปลี่ยน add quest ให้เป็น create quest เพราะเราเข้าใจว่ามันคือการสร้าง quest ลง database ครับอันต่อมาครับก็คือ edit quest เราก็เปลี่ยนชื่อมันเป็น update quest เพราะเราเข้าใจว่ามันคือการอัปเดตข้อมูลของ quest ใน database ถูกไหมอันสุดท้ายก็คือ remove quest เราก็ดันไปเปลี่ยนชื่อของมันเป็น delete quest เพราะเราเข้าใจว่ามันก็คือการลบข้อมูลของ quest ออกจาก database ถ้ามันเป็นแบบนี้ครับลองนึกภาพดูนะว่าพ
พอเราเดฟเสร็จแล้วโดยใช้ศัพท์พวกนี้ไปเรื่อยๆภายในทีมของเรากันเองครับจนติดคุ้นชินไปเป็นภาพจำไปอะไรเงี้ยครับสมมุติว่าถ้าคนในทีมของเราเนาะมีการลาออกไปแล้วก็มีการสลับปรับเปลี่ยนคนใหม่เข้ามาทำงานแทนนะครับเขาก็จะใช้ศัพท์ของทีมเราที่เราใช้อยู่ณตอนเนี้ยครับเนาะแทนที่เขาจะเข้าใจศัพท์เริ่มต้นที่เราตกลงกับทีม Business เอาไว้ตั้งแต่ที่แรกเนาะยกตัวอย่างเช่นคนใหม่ในทีมของเราอะครับที่เข้ามาเนาะเขาอาจจะเข้าใจว่าอัปเดต Quest มันก็คือการแค่แก้ไขข้อมูลของ Quest ใน Database นั่นแหละแต่ทีนี้ครับพอเอาฟีเจอร์ตรงเนี้ยกลับไปคุยกับทีม Business เนาะเราดันโดนตีกลับมาว่าเฮ้ยคุณไปอัปเดต Quest ทำไมเราไม่มีนโยบายนี้ในระบบของเรานะเราก็แค่ต้องการให้ Guild Commander ทำการ edit Quest ได้เฉยไม่ได้ต้องการให้อัปเดตข่าวสารข่าวสารนะครับว่ามี Quest มาใหม่ไหมอะไรแบบนี้สักหน่อยนะครับมันก็คือ Business Team เนี่ยเข้าใจว่าคำว่าอัปเดต Quest ก็คือการอัปเดตข่าวสารของแต่ละ Quest นะครับอะไรประมาณนี้เนาะอันเนี้ยแค่เนี้ยมันก็เกิดความคลาดเคลื่อนในความเข้าใจหรือผิดเพี้ยนไปจากเดิมได้ละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำงานร่วมกันเนี่ยครับก็พยายามใช้ภาษาหรือศัพท์ให้มันตรงกันไปเลยเนาะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบเมื่อสักครู่นะครับที่ยกตัวอย่างไปเนาะถ้าเราปล่อยให้เป็นแบบนั้นนานๆเข้าครับระบบของเราก็อาจจะระเบิดได้ในท้ายที่สุดเนาะเพราะความเข้าใจที่ไม่ตรงกันแบบไม่รู้จบอย่างที่บอกนะครับเราควรจะใช้ศัพท์ให้เหมือนกันไปเลยนะครับทั้ง2ทีมเนาะเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับและซิงค์กันตลอดระยะเวลาในการ development ตัวโปรเจกต์ต่อให้มีคนใหม่เข้ามาในทีมครับก็ไม่ได้กระทบอะไรมากเนาะเพราะว่าใช้ศัพท์เดียวกันอยู่แล้วเรื่อยๆมาตลอดเดี๋ยวเจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าครับเรื่องของการทำ bounded context เนาะอันนั้นก็จะเป็นพาร์ทสุดท้ายละอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วต่อจาก ubiquitous language นะครับก็คือเรื่องของ bounded context นั่นเองนะครับมันค่อนข้างที่จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ubiquitous language พอสมควรนะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจครับก็ลองย้อนกลับไปดู ubiquitous language ให้เข้าใจก่อนเนาะแล้วค่อยกลับมาดูวันนี้นะครับ bounded context เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจินตนาการใน ways ของ Krabby ครับสมมุติว่าในอาณาจักรของ Krabby ครับมันก็มีหลายพื้นที่หลายหมู่บ้านเงี้ยเนาะแน่นอนว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็มีวิถีชีวิตภาษาหรืออื่นๆที่มันแตกต่างกันไปในแต่ละท้องที่อยู่แล้วนะครับทีนี้ครับการที่บางทีเราไปพูดภาษาท้องถิ่นตัวเองในพื้นที่อื่นๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อหรอกครับเพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามมันก็ควรจะมีขอบเขตของมันใช่ไหมว่ามันควรจะใช้ได้ถึงแค่ไหนไม่ใช่ใช้อย่างเดียวไปซะทุกที่นะครับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรากลับมารีแคปตัว storytelling ของเรากันสักเล็กน้อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาลองทำตัว bounded context ไปพร้อมๆกันนะครับจาก storytelling ของเราครับก็ลองสังเกตดูนะว่ามันมีอะไรที่น่าจะเป็นเรื่องราวเดียวกันได้หรือว่ามันควรจะเป็นบริบทเดียวกันได้ครับก็ลองจัดให้มันอยู่ในกลุ่มหรือว่าจัดให้มันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันเนาะโดยอ้างอิงจากบริบทหรือว่า context เป็นหลักนะครับพอเราลองจัดหมวดหมู่แล้วครับมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะอย่างเรื่องของการจอยหรือว่าการ leave quest เนี่ยผมก็จับมัดรวมกันเพราะว่ามันน่าจะเป็นบริบทหรือว่า context ที่มันคล้ายๆกันนะครับก็คือเข้าหรือไม่ก็ออกจาก quest เนาะถัดมาก็คือ view quest detail กับ quest bot checking for availability ครับอันนี้ก็น่าจะเป็น context เดียวกันเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการดู quest เหมือนกันเนาะโอเคต่อมาก็คือ remove edit และ add quest นะครับผมมองว่าเรื่องพวกนี้มันมัดรวมกันได้ครับเพราะบริบทของมันก็คือการจัดการ quest เหมือนกันครับอันสุดท้ายก็คือพวกอัปเดต quest status อะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็คือบริบทเดียวกันอยู่แล้วหมายถึงการอัปเดต quest status ก็มัดรวมกันได้ครับพอเราทำการจัดหมวดหมู่ของบริบทได้แล้วเนี่ยครับให้เราทำการไล่คุณใส่เนาะผนึกขอบเขตให้มันแยกออกจากกันไปเลยนะครับแบบว่าพื้นที่ใครพื้นที่มันต่อไปนี้เราแยกกันอยู่อะไรทำนองเนี่ยครับอันนี้แหละมันก็คือการทำ bounded context นั่นเองนะครับแล้วให้ถือว่าแต่ละ bounded context พวกนี้ครับที่เราแบ่งได้เนาะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คือ domain นั่นแหละครับเพราะว่า domain เนี่ยครับคือกลุ่มของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กำลังพูดหรือว่ากำลังทำเรื่องเดียวกันอยู่เนาะจากนั้นเมื่อเราทำการแบ่ง domain ได้แล้วเนี่ยก็อย่ารอช้านะครับรีบทำการตั้งชื่อกับ domain ของแต่ละตัวที่เราแบ่งได้เนาะก็คือให้ตั้งชื่อมันสื่อถึงบริบทของกลุ่มนั้นนะครับหรือว่าไอตัว bounded context นั้นๆเนาะเพื่อสร้างความเข้าใจตรงกันว่าแต่ละกลุ่มกำลังจะพูดถึงหรือว่าจะทำเรื่องอะไรเป็นหลักนะครับทีเนี้ยสังเกตไหมว่าพอเราแยกกันอยู่แล้วเนี่ยบางอย่างนะครับเราสามารถย่อคำให้มันสั้นลงได้แบบนี้เนาะเพราะถึงยังไงแล้วเนี่ยมันก็มีโดเมนคอยคุ้มหัวไว้อยู่แล้วว่าภายในของแต่ละโดเมนนั้นมันจะพูดถึงหรือว่าทำเรื่องอะไรเป็นหลักที่มันเหมือนกันอยู่นะครับ
ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลเลยว่าความหมายมันจะผิดเพี้ยนไปจากตอนแรกไหมหรือไม่นะครับเพราะเราได้ทำการตกลงและสร้างนิยามร่วมกันแล้วว่าแต่ละโดเมนมันกำลังหมายถึงหรือกำลังทำอะไรร่วมกันอยู่ที่มันเหมือนกันนะครับทีเนี้ยเราก็ลองแหกกฎดูนิดหน่อยเนาะก็คือเดี๋ยวผมจะลองโยกของข้ามโดเมนกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเช่นผมจะลองโยก leaf จาก crew switchboard domain นะครับย้ายมาอยู่ใน quest of domain แทนเนาะแล้วทีเนี้ยสมมติว่ามีคนที่ไม่รู้ไม่ชี้อะไรกับระบบเราครับเดินมาผ่านมาเห็นเนาะเห็นคำว่า leaves อยู่ใน quest of เนี่ยเขาอาจจะเข้าใจความหมายไม่เหมือนเดิมทันทีนะครับทั้งที่เรากำหนดให้คำว่า leaves เนี่ยมันหมายความว่าการออกจาก quest ใน crew switchboard domain นะครับแต่พอมันย้ายมาอยู่ใน quest of domain เนี่ยมันก็อาจจะหมายความว่าการปล่อย quest ให้ทิ้งล้างอะไรประมาณนี้ไปเลยก็ได้นะครับก็คือความหมายมันผิดเพี้ยนไปนั่นแหละเพราะโดยรวมแล้วเนี่ย quest of domain นั้นอ่ะเขาจะพูดถึงแค่เรื่องของการจัดการ quest เป็นหลักนะครับไม่ได้รู้เรื่องการจอยหรือว่าการ leave ของ quest ของ adventure แต่อย่างใดเนาะดังนั้นก็โน้ตไว้นะครับว่าทุก bounded context จะต้องเข้าใจโดเมนที่มันสิงอยู่ก็คืออยู่ใครอยู่มันห้ามโยกย้ายของข้ามกันไปกันมาเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนตัวอย่างที่ผมเพิ่งยกไปให้ดูอย่างแน่นอนเนาะก็คือความหมายมันเพี้ยนไปจากเดิมนั่นแหละทั้งนั้นที่มันควรจะเข้าใจอีกแบบหนึ่งแต่มันกลับถูกเข้าใจอีกแบบหนึ่งโอเคครับทั้งนั้นเนี่ยก็ reverse ของเดิมกลับมาเนาะบ้านใครบ้านมันโดเมนใครโดเมนมันนะครับเพียงเท่านี้เราก็น่าจะได้รูปร่างของระบบเราที่น่าจะเริ่มนำไป implement ได้แล้วครับแต่เดี๋ยวก่อนครับเรายังขาดอะไรไปอีกสักอย่างหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าใครคิดออกเนี่ยหรือว่ายังคิดไม่ออกก็ตามเนี่ยก็ลอง pause คลิปดูสัก10 วินาทีนะครับแล้วก็ลองกลับมาตอบคำถามผมใหม่เนาะโอเคคุณน่าจะ pause คลิปแล้วก็รีซูมกลับมาใหม่ละทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเนาะถึงจะทำให้ระบบมันสมบูรณ์ได้โอเคเดี๋ยวเรามาเฉลยนะครับก็คือตอนนี้เราดีไซน์ business domain เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วถูกไหมแต่ทีเนี้ยมันยังมีบางอย่างที่มันซ่อนอยู่นอกเหนือจาก business domain อยู่ครับนั่นก็คือ technical domain ยังไงล่ะบางทีนะครับการที่เรามีแค่ business domain อย่างเดียวเนี่ยระบบเรามันไปต่อไม่ได้ในทาง technical นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้พวก domain เหล่านี้ครับชาว developer แบบเราอ่ะน่าจะรู้กันเองอยู่แล้วแหละจากประสบการณ์ที่เคยทำงานมาเนาะก็อย่าลืมที่จะเพิ่มมันขึ้นมาให้กับทีม business เขาด้วยนะครับเพราะบางทีเนาะเขาไม่รู้หรือว่าคิดไม่ถึงหรอกครับว่ามันจะต้องมีอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพื่อให้ระบบมันสามารถทำงานได้จริงเนาะอย่างเช่นระบบการสมัครสมาชิกและการยืนยันตัวตนทั้งหลายครับหรือไอ้พวก log in log out อะไรพวกเนี้ยเนาะถ้าขาดพวกเนี้ยไปครับระบบเราก็อาจจะเดินหน้าไม่ได้เหมือนกันเนาะเพียงเท่านี้ครับทุกคนก็น่าจะออกแบบระบบด้วยวิธีการทาง Domain Driven Design เบื้องต้นกันได้แล้วเนาะก็อย่าลืมลองนำไปปรับใช้กับการทำงานดูนะครับผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ